ลำปางนามนี้ที่ประจักษ์เมืองลำปางมีประวัติล้วนมากลายเมืองลำปางมีวัฒนธรรมงามเพลิดเพรายเมืองลำปางก้องกำจายคู่ทานินผ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกลฝึกช้างชัยลือโลกจิตวันทาบูชาพระพุทธองค์และสรรพสิ่งมิ่งมงคลในสกลทั่วนักราบันดาลให้นิรทุกข์ประสบสุขทุกทีวาคุ้มครองพ้องประชาจงวัฒนาสถาพรเรามาถึงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามแล้วนะลูกวันนี้ครอบครัวของเราได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยกันในวันวิสาขบูชาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะหนูดีใจจังค่ะที่ได้มาทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่แต่หนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าวันวิสาขบูชาวันนี้มีความสำคัญอย่างไรเจ้าลูกคนนี้ช่างขี้สงสัยจริงๆ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังแต่แม่ว่าพวกเราไปนั่งพักผ่อนตรงบริเวณนู้นก่อนลมเย็นๆจะได้หายเหนื่อยไงล่ะลูกค่ะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คะจะเล่าให้หนูฟังได้หรือยังว่าวันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างไรเอาล่ะแม่จะเล่าให้ฟังวันวิสาขบูชานั้นน่ะจะตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6เป็นความอัศจรรย์แห่งการเวียนมาบรรจบของวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายถือวันนี้เป็นวันบูชาที่สำคัญยิ่งยังไงล่ะลูกและในวันเพ็ญวิสาขบูชานี้องค์การสหประชาชาติยังยอมรับให้เป็นวันสำคัญของโลกด้วยถือว่าพระพุทธศาสนาเป็นบ่อเกิดแห่งอารยธรรมโลกเป็นศาสนาอันได้หล่อหลอมจิตวิญญาณของมวลมนุษยชาติตามแนวทางแห่งสันติภาพคุณพ่อคะในประเทศไทยมีประวัติวันวิสาขบูชาเป็นมายังไงคะเรื่องนี้แม่จะเล่าให้ฟังแทนคุณพ่อก็แล้วกันในเบื้องต้นน่ะควรทราบก่อนว่าแผ่นดินอันเรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบันแม้แต่ในโบราณกาลจะแยกเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยเป็นก๊กเป็นเหล่า
มีพ่อเมืองปกครองตามลำพังใครมีอำนาจก็รวบรวมอาณาจักรได้กว้างใหญ่ดังนี้เป็นต้นแต่ในทางหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาด้วยความเคารพผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินก็ตั้งใจอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาอย่างแท้จริงตามกาลสมัยสำหรับเรื่องนี้พ่อได้ศึกษาเหมือนกันกล่าวกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยเป็นดินแดนสุวรรณภูมิจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันเชียวนะลูกและเมื่อถึงวันวิสาขบูชาพุทธศาสนิกชนต่างพากันมาทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนาในตอนเช้าและในตอนค่ำก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะไปประชุมพร้อมกันที่วัดทำพิธีเหมือนวันมาฆบูชาโดยยืนเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรกล่าวคำบูชาเดินเวียนเทียนทำวัดสวดมนต์เย็นและฟังธรรมเทศนาแต่ในวาระอันดีงามนี้ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6วันวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2555 นี้เป็นปีมหามงคลที่ยิ่งใหญ่พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้เชนะลูกค่ะคุณแม่หนูได้เข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของวันวิสาขบูชาอย่างชัดเจนแล้วค่ะแต่คุณพ่อคะแล้วที่ลำปางนี้มีอะไรสำคัญอีกไหมคะมีสิลูกพ่อจะเล่าให้ฟังย้อนรอยอดีตการสู่ความเข้มขลังยิ่งใหญ่นับแต่สมัยโบราณกาลเสียงกลองปูจาดังก้องสะท้อนเหนืออาณาจักรแห่งประวัติศาสตร์อันงดงามแสงแห่งอารยธรรมที่ทอประกายสายแสงสีทองววิบวับราวดาวประดับอยู่บนฟากฟ้าที่แห่งนี้คือผืนแผ่นดินอันก่อกำเนิดขึ้นด้วยการรวมชีวิตจิตและวิญญาณของบรรพชนชาวเขลางนคร
ตั้งแต่สมัยหริพุนชัยคือราวต้นพุทธศตวรรษที่ 13 นามแห่งเขลางนครได้ถูกบันทึกไว้ในตำนานศิลาจารึกและพงศาวดารและตำนานอันเรืองงามเหนืออื่นใดคือตำนานแห่งยอดหญิงนามพระนางจามเทวีพุทธศตวรรษที่ 13 พระฤาษีวาสุเทพซึ่งอาศัยอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพได้ร่วมกับพระสุกะทันตะฤาษีแห่งเมืองละโวได้สร้างเมืองลำพูนขึ้นในการนั้นฤาษีทั้งสองได้ทูลขอผู้ปกครองจากพระเจ้าลพราชกษัตริย์แห่งกรุงละโวขอเดชะบัดนี้ได้มีราชทูตจากนครใหม่จะขอเข้าเฝ้าใต้เบื้องพระยุคลบาทจะทรงโปรดให้เข้าเฝ้าเมื่อใดพระเจ้าค่ะถ้าเช่นนั้นท่านจงไปบอกราชทูตให้เข้ามาได้บัดนี้ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอนำพระราชสารขององค์วาสุเทพมุนีมาถวายแด่พระองค์พระเจ้าข้าท่านอำมาตย์จงอ่านสารให้ข้าฟังสิพะยะค่ะอภิวันจอมเกตเสเวตฉัตรเป็นกษัตริย์เรืองยศทุกทิสาเป็นที่พึ่งร่มเกล้าเหล่าประชาทั่วภาราสุขด้วยพระบารมีอีกศัตรูร้อนรานผ่านภัยเกรงขามครามไปทุกกรุงศรีเกียรติยศเลื่องระบือทั่วทาตรีพระทรงมีเมตตาการุณข้าพระองค์ขอทูลมูลเหตุขอพระเดชแผ่เผื่อเกื้อหนุนนครใหม่ขอพึ่งซึ่งใบบุญช่วยค้ำจุนหมู่เหล่าชาวพาราเพื่อกรุงไกรไอสวรรค์ทั้งสองได้เป็นทองแผ่นเดียวในภายหน้าขอประทานจามเทวีพระธิดาไปปกปักนคราหริพุนชัยนี่แน่อารักษ์พนักงานจงแต่งสารตอบองค์มุนีศรีว่าเราลพราชแสนยินดีจะให้องค์เทวีตามต้องการไปครองเมืองหริพุนชัยให้เลื่องลือเกรียงไกรแผ่ไพศาลเป็นร่มเกล้าชาวประชาทั่วกาลนานของภัยพานมิให้ได้มาบีทาในขณะที่พระนางจามเทวีเสด็จขึ้นมายังหริพุนชัยนั้นพระนางทรงพระคันใกล้จะมีพระประสูติการแล้วค
ครั้นเมื่อประทับอยู่หริพุนชัยได้7 วันก็ได้ประสูติโอรสฝาแฝดนามว่ามหันตยศกุมารหรือมหายศและอนันตยศกุมารหรืออินทรวรเมื่อกุมารทั้งสองเจริญวัยพระนางจามเทวีได้ราชาภิเษกเจ้ามหายศให้เป็นกษัตริย์ปกครองหริพุนชัยส่วนเจ้าอนันตยศเป็นอุปราชหริพุนชัยเรืองยศงดงามภายใต้การปกครองของเจ้ามหายศแฝดผู้พี่และในห้วงเวลาต่อมาเจ้าอนันตยศแฝดผู้น้องได้มีพระราชประสงค์ไปสร้างเมืองใหม่เพื่อแผ่ขยายพระราชอำนาจแห่งจามเทวีวงศ์ให้เรืองไพศาลพระฤาษีวาสุเทพจึงได้แนะนำให้เจ้าอนันตยศไปหาพรานเขลางที่เขลางบรรพตหรือภูเขา2 ยอดครั้งเมื่อพบแล้วพรานเขลางจึงได้นำพาไปพบพระสุพรหมฤาษีบนดอยงามแล้วขออาราธนาให้ช่วยสร้างเมืองที่แห่งนี้มีชัยภูมิอันอุดมเหมาะสมยิ่งนักแล้วที่จะสร้างเมืองพระสุพรหมฤาษีและพรานเขลางได้เลือกชัยภูมิที่เหมาะสมแล้วสร้างเมืองขึ้นทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำวังเมื่อพุทธศักราช 1223 ตามแบบอย่างเมืองหริพุนชัยขนานนามเมืองแฝดอันงดงามนี้ว่าเขลางนครแล้วอัญเชิญเจ้าอนันตยศขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองทรงพระนามอันเกริกไกรว่าพระเจ้าอินทรเกิงกรแผ่นดินเขลางนครภายใต้การปกครองแห่งพระเจ้าอินทรเกิงกรสงบงามความเจิดจรัสเรืองรองของแผ่นดินแถบถิ่นนี้จึงปรากฏงดงามในทุกๆด้านด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณของผู้ปกครองแห่งจามเทวีวงศ์ต่อมาพระองค์สร้างเมืองใกล้ๆกับเขลางนครเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชมารดาพระนางจามเทวีเมื่อคราวเสด็จมาเยือนเรียกขานกันว่าเมืองอาลัมพางหลังจากนั้น2 เมืองนี้รวมกันเป็นเขลางอาลัมพางซึ่งปัจจุบันคือบริเวณวัดพระแก้วดอนเต้านั่นเองผืนปฐพีลำปางจานจารึกเรื่องราวอันหลากหลายด้วยความยิ่งใหญ่ของตำนานที่ได้รับการสืบสานถ่ายทอดด้วยความภาคภูมิใจเพื่อมุ่งหมายทำรงรักษารังสรรค์ความดีความงามให้อยู่คู่แผ่นดินลำปางไปสู่อนาคตการ พ
เขาเล่นพิณเปี๊ยะไงล่ะลูก โอ้โห หนูไม่เคยเห็นเลยค่ะคุณพ่อ ต้องเป็นเครื่องดนตรีที่หาชมได้ยากแน่ๆเลย ใช่แล้วล่ะลูกพิณเปี๊ยะนี่เป็นเครื่องดนตรีที่เรียกว่าเป็นมรดกของแผ่นดินเลยก็ว่าได้นะลูก เหมือนกลองปูจาไหมคะคุณพ่อ หนูเคยอ่านเจอในหนังสือนะคะ ถูกแล้วล่ะลูกนอกจากนั้นที่ลำปางนี่ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายมาเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังต่อเมื่อครั้งพระเจ้าสามฝั่งแกนเจ้าเมืองเชียงใหม่ได้จัดขบวนช้างไปรับพระแก้วมรกตจากเชียงรายเพื่ออัญเชิญมาประดิษฐานยังนครเชียงใหม่ครั้นถึงทางแยกเมืองนครลำปางช้างมงคลกลับวิ่งตื่นเตลิดเข้าไปในนครลำปางความอัศจรรย์ณครานั้นยังเรืองจรัสอยู่ในห้วงจิตของผู้คนชาวลำปางช้างอัญเชิญองค์พระแก้วมรกตแข็งขืนไม่ไปไหนนอกจากวัดพระแก้วดอนเต้าในที่สุดพระเจ้าสามฝั่งแกนต้องยินยอมให้พระแก้วมรกตประดิษฐานณวัดพระแก้วดอนเต้าจังหวัดลำปางเป็นเวลาถึง32 ปีนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1979 แสงมณีสีมรกตทอทาบอาบฟ้าลำปางประกายแสงแห่งพระธรรมนำความสุขของทุกผู้ทุกคนทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ล้วนมีพระพุทธธรรมคอยค้ำจุนจิตใจมโนสำนึกอันยิ่งใหญ่จึงต่างมุ่งถวายสักการะด้วยศรัทธาอันสูงสุดตราบสมัยสืบสมัยจวบจนถึงปีพุทธศักราช 2011 พระแก้วมรกตจึงได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานยังเมืองเชียงใหม่ต่อมาพระเจ้าชัยเชษฐาซึ่งเคยมาครองเมืองเชียงใหม่กลับไปครองเมืองหลวงพระบางจึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปยังหลวงพระบางด้วยจนกระทั่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกกองทัพไปตีหัวเมืองลาวจนถึงเวียงจันทร์จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มาประดิษฐานที่กรุงธนบุรีเมื่อทรงสถาปนากรุงเทพขึ้นเป็นเมืองหลวงจึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยด้วยนามพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประเสริฐนักแล้วของเราชาวลำปางที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินแห่งความยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยได้เป็นที่ประดิษฐานแห่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระคู่บ้านคู่เมืองคู่ผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย
ด้วยจิตศรัทธาประสาทะในปัญญาแห่งธรรมพุทธศาสนาได้รับการปลูกฝังจนอย่างรากฝังลึกลงบนผืนแผ่นดินแห่งนี้อย่างมั่นคงจากนั้นจึงได้เผยแผ่สู่แว่นแคว้นอื่นจนเป็นที่ยอมรับว่าลำปางเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่จากตำนานสู่ตำนานล้วนบอกเล่าความศรัทธาในพุทธศาสนาทุกอนูเนื้อแห่งแผ่นดินลำปางผนึกแน่นไปด้วยตำนานและหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายชิ้นได้จารึกถึงความยิ่งใหญ่ในความเป็นเมืองพุทธของนครลำปางทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมโบราณคดีและประวัติศาสตร์อาทิวัดพระแก้วดอนเต้าวัดพระธาตุลำปางหลวงวัดเจดีย์ซาววัดน้ำล้อมวัดประตูต้นพึ่งวัดพระเจ้าทันใจประเพณีอันส่องสะท้อนถึงวิถีอันดีงามของชาวลำปางล้วนแล้วแต่ก่อเกิดจากจิตศรัทธาประสาทะในพระพุทธศาสนาอาทิประเพณีบวชลูกแก้วประเพณีปอยหลวงประเพณีไหว้พระธาตุพระแก้วดอนเต้าประเพณีตาลก๋วยสลากอีกทั้งประเพณีแห่สลุงหลวงและหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่ปรากฏชัดยิ่งดุจดังสัญลักษณ์แห่งเมืองพุทธอันยิ่งใหญ่นั่นคือรูปไก่ขาวยืนบนซุ้มมณฑปประตูโขงอันงามวิจิตรแห่งวัดพระธาตุลำปางหลวงลำปางจึงเป็นดั่งเมืองศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาสืบสายแสงแห่งความดีงามจากความศรัทธาถ่ายทอดส่งต่อจนเกิดกลายเป็นราชอาณาจักรอันสว่างเรืองด้วยศิลปะวัฒนธรรมประเพณีสืบความวิวัฒน์ของแผ่นดินไปตราบนานเท่านานเสียงไก่ขันบอกถึงการเวลาแห่งรุ่งอรุณสายแสงทองแห่งดวงอาทิตย์งดงามสว่างไสวดุจเดียวกับสายแสงทองแห่งพระบวรพุทธศาสนาที่ทาทาบลงสู่แผ่นดินลำปางความดื่มด่ำกำซาบในพระธรรมคำสั่งสอนแทรกซึมในทุกอนูอันศักดิ์สิทธิ์บนผืนแผ่นดินลำปางนับจากวาระแรกที่ปฐพีแห่งนี้ได้รับแสงธรรมอันทอฉายตำนานอันศักดิ์สิทธิ์จำหลักฟ้าลำปางเล่าขานกันถึงพระแก้วดอนเต้า
พระแก้วมรกตปางขัดสมาธิราบแกะสลักด้วยศิลปะเชียงแสนจากแก้วมรกตก้อนใหญ่มีหน้าตักกว้าง6 นิ้วครึ่งสูงจากฐานถึงพระเศียร8 นิ้วสายลมครูเกลียวกระวัดสายพัดพาเอาธุลีละอองของวันเวลามาหลอมรวมเป็นภาพร่างจินตนาการตามพุทธธรรมนายว่าไว้หลังพุทธปรินิพพาน 1,000 ปีจะมีสิทธถาคตลงมาเกิดณกุกุตนครได้เสวยเมืองนามชุมพูจิตสร้างมหาชินธาตุศาสนสถานสืบศาสนบริษัทอันรุ่งเรืองต่อมามีนางเทวดาลงมาเกิดจากได้เฝ้าอุปถากพระมหาชินธาตุและเถระเจ้าทั้งหลายนามสุชาดามหาสีกาสุชาดาทำสวนแตงโมที่ม่อนดอนเต้ามีวันหนึ่งพระมหาเถระเจ้าปรารภกับนางสุชาดาเรื่องหาไม้จันแดงเพื่อสลักเป็นพระพุทธรูปบูชามิได้ครานั้นพญานาคผู้รักษาแม่น้ำทราบความเข้าจึงได้ลงไปนำแก้วมรกตจากบาดาลแอบขึ้นมาบรรจุในผลแตงโมในสวนนางสุชาดารุ่งเช้านางสุชาดาไปเก็บดอกไม้ในสวนเพื่อถวายพระพลันพบผลแตงโมมีผิวพรรณงามประหลาดยิ่งนักจึงหาเข้าตอกดอกไม้ประดับพานหมากเต้าแตงโมไปถวายพระมหาเถระพระมหาเถระนำมีดผ่าดูหมากเต้าอันงามประหลาดลูกนั้นพบเป็นแก้วมรกตจึงนำไปสู่ที่สักการะในวิหารเพื่อสร้างเป็นพระพุทธรูปรุ่งอีกวันพระมหาเถระนำเครื่องสลักเจาะสลักเนื้อแก้วก็หาได้ระคายผิวไหม้ร้อนถึงเทพยดาต้องจำแรงกายลงมาเป็นผู้เฒ่า
อ้างเป็นช่างแกะสลักขอเครื่องมือแกะสลักเพื่อทดสอบฝีมือการแกะพระพุทธรูปมรกตเมื่อพระมหาเถระหันไปหยิบเครื่องมือกลับมาพลันก็พบลูกแก้วมรกตกลายเป็นพระพุทธรูปวิเศษอันงามเลิศพร้อมกับผู้เฒ่าเทวดานั้นก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ด้วยความอัศจรรย์ที่เปล่งปรากฏพระมหาเถระกับมหาสีกาสุชาดาจึงได้นิมนต์ภิกษุสังฆเจ้าทั้งหลายมาทำพิธีสมโภชยังพระพุทธรูปพรั่งพร้อมด้วยพุทธบริษัทจัดเป็นงานมหากุศลยิ่งใหญ่แต่นั้นมาวัดพระยาชุมพูจิตแห่งม่อนดอนเต้าจึงได้รับการเรียกขานใหม่ในนามวัดพระแก้วดอนเต้ากุกุตนครเวียงดินอนิจจาด้วยว่ากรรมเก่าแห่งนางสุชาดาทำให้เกิดมารผจญจนถึงชีวิตอำมาตย์สอพลอเกิดความริษยานำความไปฟ้องเจ้าเมืองว่านางเป็นชู้กับพระมหาเถระเจ้านางสุชาดาถูกนำไปยังแดนประหารริมฝั่งแม่น้ำวังหากแต่ก่อนที่เพชฌฆาตจะได้ลงดาบนางได้ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อให้เกิดอัศจรรย์ณที่แห่งนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเป็นพยานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์แท้แห่งข้าขอให้สัจจะได้ปรากฏหากข้าไม่ผิดตามคำประนามขอให้เลือดของข้าอย่าได้ตกต้องลงพื้นดินแม้แต่หยดเดียวทันทีที่เพชฌฆาตลงดาบเลือดของนางสุชาดาได้พุ่งหายขึ้นไปสู่ท้องฟ้าโดยไม่ต้องตกลงสู่ผืนดินแม้แต่หยดเดียวด้วยพระอินทร์ได้นำพานทองมารองรับเลือดของนางไปไว้บนสวรรค์ชั้นเกศแก้วจุฬามณีภายหลังจากเหตุการณ์อัศจรรย์พระแก้วดอนเต้าไปปรากฏอยู่วัดพระธาตุลำปางหลวงในขณะที่พระมหาเถระหายสาบสูญไปส่วนเจ้าเมืองเกิดความสำนึกผิดต่อนางสุชาดาอย่างยิ่งยวดก็เสียพระทัยและถึงแก่พิราลัยในกาลนั้นเชื่อกันว่าสถานที่ที่นางสุชาดาเหลียวกลับมาดูเจดีย์วัดพระแก้วดอนเต้าขณะถูกนำตัวไปประหารคือที่วัดนางเหลียวสถานที่เพชฌฆาตลงดาบประหารชีวิตนางสุชาดาคือบริเวณที่เรียกว่าท่านางอัศจรรย์แห่งตำนานอัศจรรย์แห่งความศักดิ์สิทธิ์หล่อหลอมศรัทธาแห่งลำปางให้เรืองสถิตสถาพรอยู่ณที่แห่งนี้
วัดพระแก้วดอนเต้าได้รวมเป็นวัดเดียวกับวัดสุชาดารามที่พุทธบริษัทสร้างอุทิศให้นางสุชาดาเรียกขานด้วยนามใหม่ว่าวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามเรืองอุไรดังล่องนภามาแต่สวงสวรรค์ความงามของเจดีย์วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนั้นพิสุทธิ์จับจิตดังเทพเทวามาเนรมิตสถิตสร้างให้ปรากฏเป็นศาสนสถานอันสะท้อนแรงศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระศาสดาอันเป็นมิ่งขวัญแก่พุทธศาสนิกชนชาวลำปางทั้งแผ่นดินสิ่งที่เหนือกว่าตำนานนั่นคือความดีงามตามหลักธรรมแห่งพระบวรพุทธศาสนาที่พ้องเราพุทธศาสนิกชนชาวลำปางและพุทธศาสนิกชนชาวไทยตระหนักซึ้งถึงคุณค่าที่น้อมจิตนำใจให้พวยพุ่งดื่มด่ำกำซ่าในความสุขแท้อย่างหาสุขใดเสมอเหมือนเพ็ญพโยมฉโลมล่าอีกคราแล้วมหามิ่งมงคลเคลื่อนสู่วาระแห่งการเวียนมาบรรจบของวันเพ็ญเดือนวิสาขะอีกคราครั้งแผ่นดินลำปางเรืองงามตระการตาเรืองศรัทธาตระการใจท่ามกลางการสืบสายสั่งสมความดีงามตามแนวทางพระบวรพุทธศาสนาภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพ่อของแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามกระแสพระราชดำรัสอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนับตั้งแต่ครั้งเสด็จขึ้นครองราชย์สถิตเสถียรอยู่ในดวงใจของทวยราชทุกผู้ทุกคนทศพิธราชธรรมพระเมตตาธรรมที่พระองค์ทรงถือปฏิบัติยังความร่มเย็นมาสู่เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยดุจสายฝนที่โปรยปลายความเย็นฉ่ำสู่ผืนดินด้วยการดำรงฐานะเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกผู้ยิ่งใหญ่ที่พ้องไทยต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรปรามาธิบ
ดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรขอเดชะพระภูมินทร์พลังแผ่นดินยอดยิ่งใหญ่เรื่องพระเดชขจรไกลเลิศเหลือล้นพ้นพันนายิ่งใหญ่ในแผ่นดินพระเป็นปิ่นปวงประชายิ่งเอกองค์รามาพระทรงจักรอวตารขัตติยยอดยิ่งใหญ่แผ่นดินไทยสยามคานที่พึ่งซึ่งดวงมารเอกโอฬารนิกรไทยเลิศยกนักปกครองพระเกียรติของขจรไกลนักกีฬาแบดมินตันเรือใบนักนิพนธ์นักดนตรีนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ยอดนักปราชญ์ราชกวีเศรษฐกิจพิสิทธิ์สีนักธรณีวิทยานักภูมิประวัติศาสตร์ทรงสามารถแก้ปัญหาดินน้ำพัฒนาด้วยปัญญาบารมีทรงทำทศพิธราชกิจประเพณีปกป้องประชาชี60 ปีที่ผ่านมานวมินทร์พระปิ่นปราณเสวยราชนานพรรษาเอกองค์เดียวในโลกาหาไม่มีที่เปรียบปานร้อยใจไทยทั้งชาติบังคมบาทพระผู้บานเป็นสุวรรณบรรณาการอธิษฐานถวายพระพรด้วยอำนาจพระไตรรัตน์เดชกษัตริย์ในการก่อนปวงข้าบาทราษฎรถวายพระพรทรงพระเจริญไม่กระทำความชั่วด้วยประการทั้งปวงการสร้างคุณงามความดีและการชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วคือหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนไทยและชาวลำปางพึงพิจารณาและปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงเพื่อก่อให้เกิดความสุขแห่งตนครอบครัวสังคมและประเทศชาติเหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นการทำความดีเทิดถวายแด่องค์อัครศาสนูปถัมภกผู้ยิ่งใหญ่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชไปตราบฟ้าเรืองอนันต์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆผู้สืบสานตำนานลำปางซึ่งเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ค่ะลำพะกัปปะนครค่ะ